สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้แอดจะพามาทำความรู้จักกับโยเย่แม่ทัพหญิงสุดเท่จากซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่างเหนือสมรภูมิก่อนจะไปติดตามรับชมแอดรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะคะสำหรับโจเย่นะคะเธอเป็นนักแสดงหญิงรุ่นใหม่ที่มากความสามารถอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆเพราะไม่ว่าจะบทไหนเธอก็เอาอยู่ไม่ว่าจะเป็นลุคสวยใสวัยมหาลัยหรือจะเท่บาดใจดุดันฝันไม่ยั้งก็ไม่ทำให้คนดูผิดหวังจริงๆค่ะวันนี้แอดจะพามาทำความรู้จักและอัปเดตผลงานที่น่าดูของเธอกันซึ่งเธอคนนี้ก็เกิดเมื่อวันที่20พฤษภาคมในปี1998ปัจจุบันอายุ27ปีที่ฉงชิ่งประเทศจีนก่อนจะย้ายไปเติบโตที่ฮุยโจวและยังเป็นคนแรกจากฮุยโจวที่สามารถสอบติดในสถาบันการศึกษาด้านการแสดงที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศจีนซึ่งก็เป็นการการันตีได้ว่าความสามารถของเธอไม่ธรรมดาและไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเองโดยความสามารถที่โดดเด่นทำให้เธอได้รับโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงในปี 2019 เริ่มเป็นที่รู้จักจากบทบาทในภาพยนตร์เรื่องไม่มีวันไม่มีฉันไม่มีเธอ Better Day ในบทบาทสมทบตัวร้ายหน้าสวยลุคนักเรียนมัธยมปลายที่ภาพยนตร์เรื่องนี้กระแสตอบรับดีจนกวาดรางวัลและรายได้มากมายส่งผลให้เธอเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้รับการส่งชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมอีกด้วยกระทั่งในปี 2021 เธอได้รับบทบาทสมทบจากซีรีส์เรื่องนักรบพเนจรสุดขอบฟ้าที่สร้างกระแสความนิยมอย่างล้นหลามทั้งในจีนและต่างประเทศทำให้เธอได้กลายเป็นที่รู้จักในระดับเอเชียหลังจากนั้นเธอก็มีผลงานทยอยออกมาให้เราได้รับชมกันมากมายมาเริ่มกันที่ซีรีส์ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ซึ่งก็ขึ้นอันดับหนึ่งใน iQIYI ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือเรื่องเหนือสมรภูมิที่แอดลุ้นอยากให้มีภาคไทยจะได้มองหน้าพระนางแบบฟินเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด36ตอนสามารถรับชมได้ทั้ง iQIYI และ VTV นะคะเรื่องนี้โจเย่มาประกบคู่กับเฉิงเลยเล่าเรื่องราวของเหอเยี่ยนคุณหนูตระกูลเหอที่เธอไม่เคยได้ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการเพราะตั้งแต่จำความได้ก็ถูกให้ซ่อนตัวตนเป็นชายภายใต้หน้ากากเพื่อเป็นตัวแทนของพี่ชายอย่างเหอหรูเฟยในการสร้างชื่อเสียงด้านการรบให้กับวงตระกูลเธออดทนเรียนรู้ทุกอย่างจนกระทั่งเป็นแม่ทัพที่มีชื่อเสียงแต่แล้วกลับถูกพี่ชายที่เธอใช้ตัวตนเอาทุกอย่างกลับคืนไปและคิดจะฆ่าเธอแถมยังให้ร้ายพ่อพระเอกที่สละชีวิตในสนามรบทำให้พระเอกต้องไปชายแดนสร้างกองทัพเองและเอาแผ่นดินที่เสียไปกลับคืนมาเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับผู้เป็นพ่อนางเอกที่รอดชีวิตมาได้ครั้งนี้เธอจึงปิดบังตัวตนสมัครเข้ากองทัพพระเอกเพื่อช่วยเขาทวงคืนความยุติธรรมและทวงทุกอย่างที่เป็นของเธอกลับคืนมาและเธอยังจะเอาคืนเขาเหอหรูเฟยพี่ชายที่คิดจะกำจัดเธอโดยมีเขาเซียวเจ๋ยผู้บัญชาการหนุ่มหล่อที่คอยซัพพอร์ตตั้งแต่สมัยเป็นเพื่อนร่วมเรียนชายที่ไม่เคยเห็นหน้าจนรู้ว่าเธอเป็นหญิงในกองทัพก็เกิดเป็นความรักสุดฟินท่ามกลางสงครามเรื่องนี้โจเย่มาใน2ลุคคือลุคแม่ทัพสุดเท่ที่มาพร้อมกับสกิลการต่อสู้ที่เก่งรอบด้านและลุคสาวสวยที่สง่างามแสนฉลาดที่เตาะเก่งอ้อนเก่งซึ่งไม่ว่าลุคไหนก็ได้ใจผู้บัญชาการหมดเรื่องต่อมาค่ะอย่ารักฉันเลยหรืออยากรักเธอไปทุกวันเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทางโยคูและโมโนแม็กนะคะเรื่องนี้โจเย่มาประกบคู่กับหลินอี้เล่าเรื่องราวของกูซวินหนุ่มหล่อเดือนมหาลัยขวัญใจสาวๆนักออกแบบเกม Triple A ที่ใช้ ID เดือนมหาลัยเล่นเกมซึ่งเขาก็แอบชอบหญิงสาวเพื่อนร่วมทีมเกมออนไลน์คนหนึ่งที่ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนซึ่งชีวิตจริงเธอก็คือเย่เซียนหลิงสาวสวยสายห้าวดาวมหาลัยที่ในชีวิตจริงแอบชอบกูซินจนถึงขั้นสารภาพรักแต่กลับถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยจนเธอตัดใจและไม่มีทางญาติดีกับเขาอีกจนกระทั่งวันหนึ่งทั้งคู่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งในฐานะเพื่อนร่วมงานและเขาก็ได้รู้ว่าเธอคือหญิงสาวที่เขาชอบและสนิทมาตลอดในเกมดังนั้นครั้งนี้เขาจึงจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อหาทางชนะใจเธอจนเกิดเป็นความรักสุดฟินเรื่องนี้โจเย่มาในลูกสาวสวยดีกรีดาวมหาลัยสายเกมเมอร์สไตล์ห้าวๆลุยๆที่พอมีความรักก็หวานหนักมากเคมีเคใจสุดๆเรื่องต่อมาค่ะสื่อรักผ่านเสียงเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด33ตอนสามารถรับชมได้ทาง iQIYI และ VTV เรื่องนี้โจเย่มาประกบคู่กับฐานเจียนซื่อเป็นเรื่องราวของแพทย์หนุ่มสุดหล่อโปรไฟล์ดีที่มีฝีมือการทำอาหารระดับเชฟทั้งยังมีอาชีพเสริมเป็นนักพากย์เสียงชื่อดังของวงการที่ได้มาร่วมงานกับสาวน้อยนักศึกษาชั้นปีที่4ผู้น่ารักสดใสและเต็มไปด้วยความฝันว่าสักวันหนึ่งเธอจะได้ร่วมงานกับเขา
เธอเป็นนักร้องเพลงประกอบที่เขาชื่นชอบในเสียงของเธอตั้งแต่ยังไม่เจอหน้าแต่หารู้ไหมว่าเขาเองก็เป็นไอดอลของเธอมานานหลายปีแล้วเช่นกันและเพราะความชอบที่เหมือนกันนี้มันก็ได้ค่อยๆทำให้ทั้งคู่เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์จนมันได้กลายเป็นความรักสุดหวานที่ทุกคนต่างอิจฉาเรื่องนี้ฟินมากค่ะทุกคนโจเย่ของเรามาในลุคหญิงสาวผู้มีรอยยิ้มน่ารักสดใสที่ดวงตาเป็นประกายซึ่งจ้องตากับพระเอกทีไรก็ฟินมากเรื่องต่อมาค่ะล่าหัวใจมังกรเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด40ตอนสามารถรับชมได้ทางโยคูและโมโนแม็กเรื่องนี้โจเย่มาประกบคู่กับโฮหมิงห้าวเล่าเรื่องราวของมังกรพันปีที่ถูกหญิงผู้เป็นที่รักหลอกลวงเพื่อต้องการเกล็ดป้องหัวใจแต่พอไม่สำเร็จจึงทำร้ายเขาและผนึกชิ้นส่วนสำคัญของร่างกายไว้ทั้ง4ทิศทำให้สูญเสียร่างกายอันเป็นอมตะกลายเป็นเพียงมนุษย์ที่อ่อนแอจนวันหนึ่งเขาได้พบกับเธอเยียนหุยผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอตั้งแต่เด็กแต่บังเอิญได้เกล็ดป้องหัวใจของเขาเข้ามาอยู่ในร่างจึงทำให้เธอมีชีวิตรอดมาได้ดังนั้นเพื่อตอบแทนเขาเธอจึงจะช่วยหาชิ้นส่วนที่หายไปอีกทั้งยังคอยอยู่เคียงข้างและปกป้องเขาสุดกำลังซึ่งมันก็ค่อยๆทำให้เขาได้พบกับความรักที่ไม่เคยได้รับมาก่อนรวมถึงเปลี่ยนใจที่เจ็บปวดจากความรักของเขาให้กลับมาอบอุ่นอีกครั้งเรื่องนี้สนุกโจเย่มาในลุคต่อสู้เก่งสายลุยดุดันประมาณว่าผู้ชายฆ่าขยะแตะส่วนพระเอกของเราก็มาในลุคมังกรที่หล่อละมุนมากๆเรื่องต่อมาค่ะขจรรักนิรันดร์การเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด30ตอนสามารถรับชมได้ทาง HBO Go นะคะเรื่องนี้โจเย่มาประกบคู่กับหวังซิงเย่ลเล่าเรื่องราวของคุณหนูตระกูลว่าผู้ร้ายกาจเจ้าแผนการและเอาแต่ใจเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เธอต้องการแล้วเธอวางแผนทำชั่วมากมายทั้งแย่งชายอันเป็นที่รักจากเพื่อนสนิทมาแต่งงานรวมถึงร่วมมือกับพ่อใส่ร้ายครอบครัวเพื่อนจนสุดท้ายครอบครัวตัวเองก็ต้องพบจุดจบที่น่าเศร้าจากการกระทำของเธอแม้แต่ตัวเธอเองก็ต้องตายเช่นกันแต่ทว่าเธอกลับได้รับโอกาสเริ่มต้นใหม่เพื่อเปลี่ยนแปลงอดีตที่เลวร้ายนี้โดยเธอพยายามปรับตัวเป็นคนดีที่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิดแต่โชคดีที่ยังมีคนคอยช่วยเหลือโดยเฉพาะพระเอกคุณชายใหญ่แห่งตระกูลจงที่มีอำนาจและบารมีแถมยังแอบรักเธอมาตั้งนานแล้วเรื่องนี้โจเย่แสดงได้ดีมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นบทร้ายหรือบทดีซึ่งทั้งสองบทนี้เธอก็ตีบทแตกแบบกระจุยเรื่องต่อมาค่ะ Youth in the Flame of War เป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด39ตอนเรื่องนี้โจเย่มาประกบคู่กับหวังเฮอตี้หรือดีแลนหวังเป็นซีรีส์แนวประวัติศาสตร์ยุคสาธารณรัฐที่เล่าเรื่องราวในช่วงยุคสงครามระหว่างจีนกับญี่ปุ่นซึ่งเป็นช่วงเวลาที่จีนถูกกองทัพญี่ปุ่นรุกรานอย่างหนักรวมถึงมหาวิทยาลัยก็ไม่เว้นซึ่งการโจมตีครั้งนี้ก็ทำให้3มหาลัยใหญ่ถูกพังทลายลงทั้งหมดจึงต้องรวมตัวกันใหม่ที่เมืองคุนหนิงชั่วคราวเพื่อก่อตั้งสถาบันแห่งใหม่และรวมตัวกันต่อต้านการรุกรานของกองทัพซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเขาเฉิงเจียซูหนุ่มนักเรียนนอกที่ได้ไปเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยชิงหัวรวมถึงคนอื่นและเธอหลินฮวาจุนนักศึกษาสาวจากมหาวิทยาลัยปักกิ่งผู้มีอุดมการณ์อันแน่วแน่ที่ยืนหยัดต่อสู้กับการรุกรานของกองทัพความเข้มแข็งและมุ่งมั่นในตัวเธอจุดประกายให้เขาอยากจับมือต่อสู้ไปพร้อมกับเธอและทุกๆคนเรื่องนี้โจเย่มาในบทบาทของนักศึกษายุคสงครามพูดเต็มไปด้วยปณิธานอันแรงกล้าที่แสดงออกมาถึงความรักชาติสำหรับใครที่ชอบลุคนี้ของเธอก็ไปดูกันค่ะเรื่องสุดท้ายค่ะนักรบพเนจรสุดขอบฟ้าเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด36ตอนสามารถรับชมได้ทาง True ID และโยคูนะคะเล่าเรื่องราวของเจอจือซูที่เพราะหน้าที่จึงทำให้เขาต้องเข็นฆ่าผู้คนไปมากมายจนทำให้เขาอยากล้างมือจากวงการแต่การถอนตัวออกจากเทียนสวงแห่งนี้เขาต้องรับโทษทันด้วยการแทงตะปู7 ทวารที่พิษร้ายแรงเจ็บปวดแสนทรมานซึ่งมันจะค่อยๆทำลายวรยุทธ์เมื่อผ่านไป3 ปีก็จะสิ้นชีพดังนั้นเขาจึงปลอมตัวเป็นคนพเนจรเพื่อใช้ชีวิตที่เหลืออยู่จนได้พบกับเหวินเคอซิงประมุขแห่งหุบเขาชิงเหยาที่รู้ได้ทันทีว่าโจจือซูคือผู้มีทักษะวรยุทธ์ที่ไม่ธรรมดานับแต่นั้นมาเขาก็ติดตามโจจือซูแบบไม่ห่างพร้อมกับไขปมปริศนาในอดีตของตัวเองและมันก็ได้นำพาพวกเขาเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวในยุทธภพที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและการแย่งชิงเรื่องนี้โจเย่มาในบทบาทสมทบรับบทเป็นกูเซียงซึ่งกระแสความนิยมของเรื่องนี้ก็ทำให้เธอได้กลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นทั้งในจีนและต่างประเทศนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติและผลงานของโจเย่นักแสดงสาวสวยมากความสามารถที่แอดรวบรวมมาฝากกันในวันนี้ใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย